นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับพี่แฮมนะครับวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับการ reaction series เรื่อง Never Let Me Go นะครับหรือเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว EP ที่10นะครับผมเหลือ3ตอนสุดท้ายแล้วเนาะก็ตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยทั้ง EP ก่อนเนี่ยก็คือแม่ของตัวปาล์มเขาเสียชีวิตไปจากการที่ปกป้องทั้งสองคนเนาะสุดท้ายหนึ่งเดียวก็เลือกที่จะสลัดปาล์มออกไปแล้วก็ปล่อยให้ปาล์มมีชีวิตที่มีความสุขดีกว่าตัวหนึ่งเดียวก็มาเผชิญโลกกับความเป็นจริงนะฮะจะมาไฟคนเดียวแล้วจะมาลุยเดี่ยวแล้วนะครับผมที่กรุงเทพดูซิว่าการลุยเดี่ยวของเขาจะ success ไหมจะสำเร็จไหมแต่ดูจากตัวอย่างมันจะทำได้ด้วยนะมันจะสู้ได้ด้วยนะครับผมจะรอดูว่าจะเป็นยังไงแล้วหลังจากที่เขายืนได้ด้วยตัวคนเดียวแล้วเขามีปาล์มเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วปาล์มกลับมาเจอเขามันจะเป็นยังไงต่อนะครับผมแล้วคุณอาเขาจะยอมจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับ EP ที่10นะครับก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Never Let Me Go ครับเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว EP ที่10ครับผมไปเลยทุกอย่างก็เป็นเพราะกูถ้ามึงไม่ปกป้องกูแม่มันก็ไม่ตาย คุณยังไงทิ้งผมไปนะครับ มึงเคยคิดไหมว่าถ้าชีวิตเนี้ยมึงไม่เจอกูมันจะเป็นยังไงวะปัญหาของกูจะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตนี่คือสิ่งที่กูกับแม่ต้องสะสางกันเองขอให้มึงยอมรับในการตัดสินใจของกูนะย้อนไปนิดนึงเป็นไงบ้างโอเคขึ้นไหมกูสั่งเบียร์เพิ่มให้แล้วนะขอบคุณครับ กูว่าแม่แหม่มเขารักมึงมากเลยนะผมแค่รู้สึกผมน่าจะได้รู้จักเขามากกว่านี้ แต่อย่างน้อยเขาก็ได้รู้จักมึงนะเขาคงภูมิใจในตัวมึงมากเลยคนอย่างผมนี่มีอะไรน่าภูมิใจหรอคนหนึ่งตัดพอผมปกป้องใครไม่ได้เลย อย่าพูดอย่างนี้สิถ้าไม่มีมึงกูคงตายไปตั้งแต่หน้าบ้านแล้วก
กูเนี่ยแหละที่เป็นตัวปัญหา กูพูดตรงๆนะ มึงต้องยอมรับได้แล้วว่า มึงไม่สามารถดูแลกูได้แล้ว ไม่ใช่มึงไม่เก่ง มึงเก่งมาก ชีวิตนี้กูคงหาคนที่ดูแลกูได้ดีเท่ามึงไม่ได้อีกแล้วอะแต่มึงต้องคิดถึงตัวเองบ้างนะ พ่อมึงติดคุก แม่มึงเพิ่งตาย มึงยังคิดอีกเหรอว่ากูสำคัญขนาดนั้นน่ะ มันยังไม่สายไปนะก่อนที่มึงจะไม่เหลืออะไรเลยอะ แต่ผมยังมีคุณหนึ่งไงครับ มันเหมือนคนที่ผูกติดกับคนนี้ไปแล้วเนาะแล้วเราเหมือนเราเป็นภาระให้เขาอะเราเป็นตัวลำบากให้เขาแล้วทำให้เขาเสียความเป็นตัวเองไปเสียโลกของเขาไป อย่าเลยปาล์มมันไม่คุ้ม มึงใช้ชีวิตของมึงเถอะ อย่าเอากูเป็นเป้าหมายชีวิตมึงเลย กูยังอยากเห็นมึงทำตามความฝันมึงอยู่นะ คุณหนึ่งอยู่กับผมก่อนได้ไหมครับ An ocean, a cave, a dream that no one could save, a shelter, a whole act, a light that died with the night. You and I, we got our differences. Yet I thought we were more alike than unlike. ย้อนกลับไปให้เห็นโมเมนต์ของการที่แบบทวินหาครั้งสุดท้าย What's the plan? Have it breathe and stay insane. Grab my hand. Everything is great inside this narrow maze.ชัดวัว เราพร้อมที่จะลงทุนกับทางคุณนะครับ เพื่อขยายกิจการต่อไปที่เซี่ยงไฮ้แล้วเราก็สามารถคุยดีลพิเศษกันได้ ถ้าคุยกับผม เพราะว่าตอนนี้ผมคือคนที่ดูแลกิจการทั้งหมดของเกียรติตระกูลเมธี 我们酒店跟他们那边准备好。 ผมอยากให้ได้ดูบริเวณนี้มากเลยครับ ตรงนี้นะครับเป็นโซนที่ผมมีไอเดีย คิดจะเปลี่ยนมันทั้งหมดเลย แล้วก็ทำให้เป็นคาสิโนเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจของเราอีกเยอะเลยครับ ไม่ผิดกฎหมายแล้วครับคาสิโนเมืองไทย 你好，我叫唯一。你想跟我们酒店做生意吗？可以找我聊。
请问你是哪位？我是酒店唯一继承人，也是酒店唯一的合法经营人。นี่หนึ่งหายไปไหนมา อาให้คนตามหาไปทั่วเลยนะ ผมไปซ่อนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ไม่ว่าผมจะไปซ่อนที่ไหน ไม่มีที่ไหนปลอดภัย เพราะคนที่จะฆ่าผมเนี่ย ไม่ยอมปล่อยผมไว้แน่ เฮ้ยถ้ามันอันตรายขนาดนี้ทำไมหนึ่งไม่มาหาอาล่ะ อาช่วยดูแลหนึ่งได้นะ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ผมกลัวรบกวนอาครับ อีกอย่าง พ่อผมสอนไว้ว่า ให้พึ่งพาตัวเอง โอเค อากิจครับ หลังจากนี้ อาไม่ต้องมาทำงานที่โรงแรมแล้วก็ได้นะครับ ผมเกรงใจ เดี๋ยวผมจะมาดูแลทุกอย่างเองจนกว่าแม่จะฟื้น นี่หนึ่งมาอยู่ดีๆหนึ่งจะพูดอย่างนี้ได้ไง ธุรกิจโรงแรมไม่ใช่ของเล่นนะ แล้วถ้าหนึ่งทำมันพังขึ้นมาเกียรติตระกูลเมธีจะไม่เหลืออะไรเลยนะ ผมรู้ครับ แต่ผมก็อยากลอง เดี๋ยวผมจะไปหาทีมที่ไว้ใจได้มาทำเอง เราจะไปหาใครอีก ทำไมหนึ่งไม่ให้อาช่วย หนึ่งทำเองไม่ได้หรอก ขอบคุณสำหรับความหวังดีของอานะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมทำเองได้ อีกอย่าง ที่นี่เนี่ย ก็เหมือนของเล่นของผม ถ้าผมจะทำพัง ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนอื่นทำพังอะผมไม่ปล่อยไว้แน่ สวัสดีครับคุณหมอ สวัสดีครับ แม่ผมเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้สัญญาณชีพจรปกติดีแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอีกเดี๋ยวหมอรอคุณธัญญาฟื้น แล้วค่อยไปสแกนสมองเช็คดูอีกทีครับ แปลว่าจะฟื้นใช่ไหมครับ ก็ต้องรอดูอาการต่อไปเรื่อยๆ แต่คุณแม่ของคุณก็สู้มากๆครับ แล้วถ้าฟื้นนี่จะกลับมาเป็นปกติไหมครับ กระสุนที่ยิงเฉียดกระดูกสันหลัง อาจจะส่งผลกระทบต่อประสาทในการรับรู้ของร่างกายนะครับ ขอบคุณครับ แม่ เป็นไงบ้างหนึ่งกลับมาแล้วนะ หนึ่งคิดถึงแม่มากเลยอ่ะ หนึ่งมีเรื่องที่อยากจะเล่าให้แม่ฟังเยอะมากเลยอะตอนเนี้ยไม่ว่าหนึ่งจะไปอยู่กับใครอะหนึ่งก็ทำให้เดือดร้อนไปหมดเลยอ่ะ หนึ่งไม่เหลือใครอีกแล้วอะหนึ่งอยู่คนเดียว
สมชื่อหนึ่งเดียว หนึ่งเหงามากเลยอะแม่ต้องฝืนนะแต่แม่ไม่ต้องรีบก็ได้หนึ่งรอได้อะแม่นอนให้หายดีก่อนแล้วค่อยฝืนนะ เล่นเก่งเนาะ แม่ไม่ต้องห่วงหนึ่งนะที่หนึ่งไปอยู่มาหนึ่งได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากเลยหนึ่งได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและหนึ่งเก่งขึ้นมากเลยนะหนึ่งจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายครอบครัวเราได้อีกหนึ่งกลับมาดูแลทุกอย่างแล้วนะ เป็นเรื่องจริงนี่โดนฆ่าเก็บตายหมดเลยแหละถ้าคุณอาจะเอาสมบัติขนาดนี้ มาห้องเขาก็คิดถึงเขาแต่ไม่มีเขาอยู่แล้วทั้งพ่อทั้งลูกโอ้เป็นเรื่องของเขานอนกอดเสื้อก็ยังดี บ้านแม่แหม่มไม่มีเครื่องซักผ้าเหรอ ดีครับ แต่ว่าพอเครื่องซักผ้าเสียก็เลยต้องมาใช้มือแบบเนี้ยเสื้อคุณนะครับ ทำไม กูจะใส่เสื้อแฟนกูไม่ได้อะมีกลิ่นมึงด้วยนะ เหมือน กลิ่นมันเป็นยังไงครับ เนาะ ก็หอมๆดีอะอธิบายไม่ถูก กูเคยไปอ่านวิจัย เขาบอกว่าถ้าเราได้กลิ่นของคนที่เรารักนะ มันจะทำให้คลายเครียด อารมณ์เหมือนกับว่า วิจัยอีกแล้ว เราได้อยู่ใกล้กับคนที่เรารัก แล้วมันทำให้ปลอดภัย มันก็จะผลิตสารอะไรประมาณนั้นอะ งงเดียวลูก คุณหนึ่งก็หอมเหมือนกันนะครับ ข้างหลังสุดมีคนหนูข้างหลังสุด มาเดี๋ยวกูช่วยซัก เดี๋ยวผมซักเองดีกว่าครับ คุณหนึ่งแบนมาซื้อเถอะ กูอยากลองทำเองบ้างอะอยู่บ้านกูไม่เคยซักผ้าเลย มันไม่น่ายากหรอกการซักผ้า มันไม่ยากหรอกครับแต่ว่ามันเมื่อยนะ ถ้าเมื่อยกูก็ให้มึงนวดให้ ได้ครับ คุณหนึ่งครับ ซักอย่างเงี้ยมันจะไปสะอาดได้ยังไงมา ไม่ได้เมื่อยมือนะเมื่อยหลัง นี่มึงแอบดมกูเหรอ ก็กินคุณหนึ่งอะถ้าผมหายเครียดได้เหมือนกันนะ ได้ ด
งั้นมึงดมผงซักฟอกไปก่อนแล้วกัน คุณหนึ่งเพื่อนอะไรเนี่ย อย่านะ มึงอย่านะ เดี๋ยวโอเคไม่แย่งเลย ป่าดอีกรอบไป ไม่ได้กลัวอยู่แล้วหนึ่งมันเปื้อนเลยเนี่ย ไม่กลัวก็เอาไป คุณหนึ่งเปื้อน ซักผ้าไป เอา เอามึงเอาเลยมึงเช็ดเลยเสื้อมึงอะ หนึ่ง จะเอาบริการมาโรงเรียนด้วย เฮ้ยหนึ่งเป็นไงบ้างวะ สบายดี กูยังไม่ตาย มึงดีใจด้วยเหรอที่เจอกูอะ ดีใจดิวะ ตอนมึงหายไปอะกูเป็นห่วงมึงนะเว้ย กูลูกพี่ลูกน้องนะ หรอ กูนึกว่ามึงจะผิดหวังซะอีก ทำไมมึงพูดแบบเนี้ยพ่อกูอาจอยากได้ส่วนแบ่งธุรกิจจากบ้านมึงอะแต่อย่างที่กูเคยพูดไป นั่นแม่งเรื่องของผู้ใหญ่ กูไม่เกี่ยว กูหวังดีกับมึงนะเว้ย แล้วไม่ว่าพ่อกูจะทำอะไรอะกูพยายามห้ามเขาแล้วนะ มึงควรที่จะหยุดพ่อมึงเนี่ยเหรอเขามีความคิดที่จะฆ่าแม่กูแล้ว ความหวังดีของมึงอะมันสายเกินไปแล้วและอีกอย่าง การที่มึงรู้ทุกอย่างแต่ไม่ทำอะไร ก็เท่ากับมึงสมรู้ร่วมคิดกับพ่อมึง สถานการณ์ที่น่าลำบากมากครับเปิ้ล ไอ้หนึ่ง ไอ้ภูมิมาแกล้งกูอีกเหรอ มึงกูขอโทษมึงจริงนะเว้ยกับสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะที่กูเคยแกล้งมึงกูไม่รู้เลยว่ามึงต้องเจอกับอะไรมาบ้าง แต่ตอนเนี้ยกูเข้าใจมึงหมดแล้วเว้ยพอกูโดนแกล้งโดนใส่ร้ายบ้างมึงตอนเนี้ยพ่อกูถูกกล่าวหาเป็นคนสั่งยิงพ่อมึงแม่มึงบ้านกูเดือดร้อนมากแต่มึงรู้ใช่ไหมว่าพ่อกูไม่ได้เป็นคนทำอ่ะแล้วพ่อกูไม่มีวันทำแบบนั้นแน่ ถ้ามึงไม่ตกเป็นเหยื่อ มึงจะไม่เข้าใจกูเลยใช่ไหม ถ้ามึงไม่โดนแกล้ง มึงจะไม่มีวันมาขอโทษกูเลยใช่ไหม กูรู้กูผิดจริงๆนะเว้ยแต่มึงเชื่อกูนะมึงช่วยกูด้วยนะช่วยไปยืนยันกับตำรวจหน่อยช่วยบอกเขาว่าพ่อกูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆบ้านกูไม่เหลือใครแล้วอ่ะมึงช่วยกูด้วยนะกูขอร้องนะช่วยกูด้วยนะไอ้หนึ่งกูขอร้องอ่ะให้กูกราบมึงก็ได้
มึงลุกขึ้น กูรู้ว่าพ่อมึงไม่ได้ทำไม่ต้องห่วงเขาไม่ติดคุกแน่นอน ยังไงกูก็จะเอาผิดกับคนที่ทำร้ายครอบครัวกู แต่กูไม่ได้ทำเพื่อมึง กูทำเพื่อคนที่กูรัก กูยกโทษให้มึงได้ แต่คราวหลังอ่ะอย่ารอให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อก่อน ถึงจะรู้ว่าการบูลลี่อ่ะมันไม่ควรทำ แต่ละอันบุลลี่ไม่ควรทำการอยู่เฉยๆก็เหมือนสมรู้ร่วมคิดวาทากันเหมือนกันเลย แฟ้มนี้คือ business plan ของคุณแม่ใช่ไหมครับ ใช่ครับคุณหนึ่งเดียว คุณธัญญาท่านวางเอาไว้ ว่าจะเพิ่มเติมบรรยากาศชั้นดาดฟ้าเพิ่มนะครับ แล้วก็ว่าจะทำคาเฟ่เล็กๆริมสระว่ายน้ำด้วยนะครับ เป็นจุดให้คนมาเช็คอินนะครับ ท่านบอกว่าอยากให้โรงแรมของเราเนี่ยดึงแขกวัยรุ่นได้มากขึ้นครับ ไม่อยากให้โรงแรมของเราเนี่ยดูโบราณจนเกินไปครับ เดี๋ยวผมกลับไปศึกษาก่อน ถ้ามีไอเดียอะไรเพิ่มเติมค่อยมาว่ากัน ผมมารับหน้าที่นี้แทนคุณแม่จนกว่าเขาจะหาย และผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ ดังนั้นใครมีไอเดียอะไร บอกผมได้เลย ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับผม พอสื่อในสุดก็ดูแบบขัดกับลุกเนาะมันดูไม่เข้า ลุกมันดูมาชัวร์เกินวัยมันเหมือนเด็กที่ต้องเร่งโตอ่ะ ผมรักคุณหนึ่งนะครับ แล้วคุณหนึ่งล่ะครับ รู้สึกไงกับผม กูไม่เคยรักใครหรอกนะ แต่เวลากูตื่น ครับคุณหนึ่งเมื่อกี้ กูก็อยากมีมึงอยู่ด้วย เวลากูหลับ กูก็อยากมีมึงข้างๆ กูอยากมีมึงอยู่กูตลอดเวลา ขอให้คุณหนึ่งปลอดภัย ขอให้ปาล์มปลอดภัย ขอให้พวกเราปลอดภัย ห่างกันแล้วทำให้คิดถึง มึงบูอ่ะเขาให้ค่าจ้างกูที่กูเล่นเปียโนด้วยนะ กูจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ แฟนผมเก่งที่สุดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่น่าใช่ น่าจะคนอื่น ปาล์มขอโทษครับข้าคนผิด คุณหนึ่งแน่ใจใช่ไหมครับว่าจะเรียนขับมอเตอร์ไซค์จริงๆอะ แน่ใจสิ เวลาไปไหนมาไหนจะได้สะดวก คุณหนึ่งบอกผมก็ได้ไหมครับ ผมเป็นแฟนคุณหนึ่งนะ ก็แฟนคุณเนี่ยอยากขับให้คุณบ้างไง และอีกอย่างเวลาไปตลาดตอนเช้านะกูจะได้ไม่ต้องปลุกมึง แล้วก็ถ้ากูจะไปหาดกูก็ไปคนเดียวได้ แน่ อย่างนี้คือจะหนีเที่ยวใช่ไหมครับ ฮะ
ถ้าผมไม่สอนนะ โอ้ยโอ้เฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยกลับมาก่อนงอนขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยอยากห่วงวิชาสิสอนหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มมายิ้มเห็นไหม โอเคครับโอเค ผมสอนคนหนึ่งก็ได้ครับยังไงผมก็ต้องสอนอยู่แล้ว โอเคยังไงนะ คุณหนึ่งอย่าลืมสตาร์ทปึ๊บเอาขาตั้งขึ้นครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูด้วยนะครับคุณหนึ่งดีครับคุณหนึ่งเร็วมาก บอกแล้วไงว่ากูหัวไวไปขึ้นเลย ขึ้นเลยใช่ไหม มึงซ้อนเลยก่อนจะแน่นนะ ลมได้เลยเนี่ย ขึ้นแล้วนะครับคุณหนึ่งบิดช้าๆนะครับอย่าขับเร็วนะ ก่อนกูแน่นๆนะอย่างนี้ก็แน่นเกิน ผมว่าคุณหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เองก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมจะได้หาเรื่องเกาะคุณตลอดเวลา มึงอย่ามาหวานตอนนี้ได้ไหมเดี๋ยวพาลุกคู่เลย โอเคครับงั้นคุณหนึ่งก็โฟกัสข้างหน้าไปนะผมเชื่อในตัวคุณหนึ่งเก่งนะครับ And I believe you when you say that this is never gonna change. คุณหนึ่งครับ ว่าเฮ้ยคุณนึงปามึงเสียสมาธิเฮ้ยปาทำไมอ่ะ เชื่อใจคุณหนึ่งครับ Be brave. We don't need far too จะพูดถึงว่าครับ much. ขับรถอยู่แล้วแฟนมาเซอร์ไพรส์หอมแก้มนี่ลดความได้เลยนะ ตกใจ รถอาจจะบิดออกจากเลน ผมหาหนึ่งเดียวครับ คุณหนึ่งเดียวขออยู่คนเดียว แต่นี่มันห้องชมรมดนตรีของโรงเรียนนะครับ งั้นก็รอให้คุณหนึ่งเดียวเล่นเสร็จก่อนแล้วกัน มึงจะใช้ห้องดนตรีใช่ไหมเดี๋ยวกูออกให้ กูไม่เล่นจะคุยกับมึงอะมึงหายไปไหนมาวะ กูมันห่วงมากนะเว้ย มึงมีอะไรมึงก็ว่ามา ไม่ต้องห่วงเรื่องกู คือ กูอยากมาขอโทษ กับสิ่งที่กูโยนความผิดให้มึงทั้งหมด แค่นั้นใช่ไหม งั้นกูถามกลับ มึงมาขอโทษเพื่อมาขอโทษกู หรือเพื่อตัวเอง เพื่อมึงจริงๆ แต่ไม่ว่ามันจะยังไงอะความรู้สึกของกูที่มีให้มึงตอนนั้นมันดีจริงๆนะ แต่เพราะความขี้ขลาดของกูเว้ยที่ทำให้กูทำสิ่งแย่ๆลงไปกับมึงในวันนั้นน่ะ แล้วมึงคิดว่ากูควรยกโทษให้มึงไหม สำหรับกู มึงคือคนเหี้ยคนหนึ่ง มึงทำให้กูไม่ไว้ใจใครที่เข้ามาดีกับกูอีกเลย คือกูเข้าใจ ถ้ามึงจะไม่อยากคุยกับกู แต่อยากให้รู้ว่า กูรู้สึกผิดจริงๆ ถ้ามันมีอะไรที่ กูสามารถทำให้มึง เพื่อทดแทนสิ่งเหี้ยๆที่กูทำกับมึงไว้อะมึงบอกกูได้เลยนะเว้ย กูพร้อมเสมอ มึงนี่เปลี่ยนไปเยอะนะ แต่ยังไงกูก็ดีใจที่มึงกลับมานะ
ตั้งแต่มันกลับมาเนี่ยนะไอ้หนึ่งเดียวแม่งกวนตีนกูขึ้นเรื่อยๆเลยนะ มันก็กลับเอาของมันก็ถูกแล้วเนี่ยครับพ่อ พ่อไม่มีสิทธิ์ไปโกรธมันด้วยซ้ำอ่ะ ผมขอได้ไหมครับ พ่ออย่าไปยุ่งกับมันได้ไหมแค่นี้ชีวิตมันก็น่าสงสารแล้วอ่ะ พ่อมันก็ตาย แม่มันก็อาการโคม่า พ่อยังต้องการอะไรจากมันอีกอ่ะ นี่มึงสงสารมันเหรอ ไม่อยากให้กูหยุดใช่ไหมมึงก็ไปบอกมันให้เซ็นมอบทุกอย่างให้กูดิ พ่อก็รู้มันเป็นไปไม่ได้อะครับ ถ้าทางตอนที่มันคุยกับผมอะมันไม่ยอมพ่อแน่ แล้วมันก็จะสู้กับพ่อด้วย ก็ดี กูชอบสู้มันเลย ก็จะได้รู้กันไปว่าคนอย่างกูจะแพ้เด็กง่อยๆอย่างมัน แล้วเนี่ยเพื่อนมึง คนที่มันมาบ้านเราวันก่อน ชื่ออะไรนะเบนเหรอ มันเป็นใคร แค่เพื่อนผมครับ สนิทกัน ไม่ได้สนิท พ่อถามไหม ก็วันนั้นที่มันมา กูสงสัยว่ามันจะได้ยินตอนที่กูคุยเรื่องไอ้หนึ่งเดียวคัปเปอร์ นี่มึงไม่เคยบอกเรื่องอะไรของกูให้มันฟังใช่ไหม พ่อให้ผมบอกไง บอกว่าพ่อวางแผนฆ่าคนในครอบครัวของตัวเองอะพ่อคิดว่ามันน่าภูมิใจมากอะครับ ที่มีพ่อโลภอยากได้ของคนอื่นทุกอย่างทำทุกอย่างได้แม้ต้องฆ่าหลานตัวเอง พ่อคิดว่าผมจะเดินไปบอกว่าพ่อผมเป็นฆาตกรอะ กูไม่รู้หรอกนะเว้ยว่าไอ้เพื่อนมึงที่ชื่อเบนเนี่ยสำคัญอะไรกับมึง แต่ดีแล้วที่มึงไม่ได้บอกอะไรมัน เพราะมึงก็รู้ว่าใครที่ขัดขวางความเจริญของกูอะกูไม่เอามันไว้แน่ คุณหนึ่งมาได้ยังไงครับเนี่ย ผมมาช่วยลุงนนท์ครับ ผมรู้นะว่าลุงนนท์โดนใส่ร้ายอ่ะ ผมไม่เชื่อหรอกว่าลุงนนท์จะทำร้ายครอบครัวผมได้ ขอบคุณนะครับที่เชื่อผมคุณหนึ่ง แต่ว่าคุณหนึ่งออกมาแบบนี้มันจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ แล้วไอ้ปาล์มล่ะ ครับไอ้ปาล์มมันอยู่ไหนทำไมไม่มาดูแลคุณหนึ่งอะครับ ตอนนี้ผมสั่งให้ปาล์มซ่อนตัวครับ ตำรวจอ่ะเขากำลังตามล่าปาล์มเหมือนกัน ถ้าเขาลุงนนท์เข้าคุกได้อ่ะ ผมว่าปาล์มก็ไม่รอดฮะ ผมต้องขอโทษคุณหนึ่งจริงๆนะครับ คือนอกจากผมจะช่วยคุณหนึ่งไม่ได้ มันกลับกลายเป็นว่าต้องมาเป็นภาระให้กับคุณหนึ่งอีก ลุงนนท์อย่าพูดอย่างนี้สิครับ ยังไงลุงนนท์ก็เป็นครอบครัวของผม ไม่ต้องห่วงนะครับรอสักพัก ผมหาทนายเก่งมาให้แล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับคุณหนึ่ง แต่ว่าผมฝากไปบอกไอ้ปาล์มด้วยนะครับ ว่าไม่ต้องเป็นห่วงผม ผมอยู่ในนี้เอาตัวรอดได้ แต่ผมอยากให้ไอ้ปาล์มมันอยู่ใกล้ๆคุณหนึ่งเอาไว้จะดีกว่านะครับ ได้ครับ โอ้ยใจหนึ่งก็ต้องทำไง ใจหนึ่งก็ต้องคิดถึงเขา โอ้ยฮ่ามึงดูแลกูได้เหรอ ด
เด็กชาวเล จับปลาไปวันๆอยู่ๆต้องมาปกป้องคุณหนูแบบกู มึงทำได้อะ ชีวิตของพวกมึงสองคนน่ะ ยังต้องเจออะไรอีกเยอะเลย มึงจับมือแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะเว้ย มึงอย่าทิ้งปามนะ ใครมา ฝากใจไว้ให้เธอกับฉันห่วงใยกันทุกวันเวลา โอ้ย ฝากความรักพักพิงพึ่งพาจากศรัทธาและสัญญาจากใจ คุณหนึ่งทิ้งผมได้ยังไงอะ มึงมาทำไม กูอธิบายทุกอย่างเดี๋ยวไว้ในโน้ตแล้ว มึงไม่ได้อ่านเหรอ ผมอ่านแล้วครับ ผมอยากจะมาฟังจากปากคุณหนึ่งเองมากกว่า กูขอโทษ กูไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนอีกแล้ว พ่อมึง แม่มึง มึงยังจะมาเสี่ยงชีวิตเพื่อกูทำไม มึงไปใช้ชีวิตของมึงเถอะปาล์ม แต่ชีวิตของผมก็คือคุณหนึ่งไง พอแล้ว พอเถอะ กูมีบริการแล้ว เดี๋ยวกูช่วยนุ่งนนท์ออกจากคุก แล้วกูให้เงินมึงก้อนหนึ่ง มึงเอาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมึงไม่ต้องกลับมาอีก เอาเงินฟาดหัวไล่เหรอ คิดจะไล่คุณออกจากชีวิต ด้วยการเอาเงินฟาดหัวอย่างนี้เหรอ นี่เหรอที่วิธีคนรวยเขาทำกันอ่ะ ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน ที่เราเคยทำทุกอย่างด้วยกันมาเนี่ย มันไม่เคยมีความหมายเลยใช่ไหม มันมีความหมายกับกูมาก มึงเชื่อกู มันคือช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของกู กูเลยอยากเก็บมันไว้ กูอยากให้มึงมีชีวิตต่อ กูอยากให้มึงมีความสุข แต่ความสุขของผมอ่ะ ก็คือการที่ได้อยู่กับคุณหนึ่งไง ทำไมอ่ะ ทำไมแล้วมึงจะทำยังไง จะใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ จะหนีไปเรื่อยๆ จะต้องให้คนที่เรารักตายกี่คน มึงเข้าใจไหมปาล์ม ถ้ามึงอยู่ใกล้กูไปเรื่อยๆ มึงจะตาย ผมปล่อยให้คุณหนึ่งจัดการเรื่องนี้คนเดียวไม่ได้หรอกครับ คนที่มันทำกับเราสองคนแบบเนี้ย มันต้องรับผิดชอบ ผมจะไม่ปล่อยให้คุณหนึ่งหนีผมไปอีก ต่อไปนี้ถ้าเราจะสู้ เราก็ต้องสู้ด้วยกัน ถ้าเราจะตาย เราก็ต้องตายด้วยกัน
มึงมาถึงนานยัง ก็ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับ ตั้งแต่ผมขึ้นมาอยู่กรุงเทพอะผมก็มาซ่อนตัวที่เนี่ย แล้วก็เช่ามาใส่อยู่แถวเนี้ย แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ที่ตึก ก็ผมตามดูคนอื่นอยู่ตลอดนี่ครับ แสดงว่าตอนนั้นมาเหรอจะหวานไปเลยนะ เป็นบริการที่ไม่รับเงินเดือน ตามตลอด มึงนี่ดื้อเนาะ ไม่เคยทำตามที่กูขอเลย แล้วมึงรู้ไหม มึงมาคนเดียวอะมันอันตรายนะ มึงไม่ต้องห่วง กูจ้างบริการมาแล้ว ผมว่านะคงไม่มีใครดูแลคนอื่นได้ดีเท่าผมหรอกครับ ปาล์มกูจริงจังนะ ตอนเนี้ยกูไม่รู้ว่าอากิเขาวางแผนอะไรไว้อยู่ แล้วยิ่งกูกวนตีนเขาช่วงเนี้ย ถ้ามึงอยู่ใกล้กูอะมึงโดนเล่นแน่ ส่วนเรื่องพ่อมึงไม่ต้องห่วง กูหาวิธีให้อยู่ ขอบคุณนะครับคุณหนึ่ง ขอบคุณทำไม พ่อมึงอะติดคุกพ่อบ้านกูนะ ยังไงกูต้องช่วย มึงเนี่ยแหละ ต้องอยู่นิ่งๆ อย่าเพิ่งออกไปไหน รอให้กูจัดการทุกอย่างให้เสร็จก่อน สัญญาไหม สัญญาครับ ทำตามที่มึงสัญญาด้วยแล้วกัน กูกลับละ คุณหนึ่งครับ คุณหนึ่งจะไปไหนครับ กลับบ้านไง คุณหนึ่งกลับบ้านไปอ่ะ คุณหนึ่งก็อยู่คนเดียวเปล่าๆอ่ะ ความ อ ปาก ยู่กับผมที่นี่ได้ไหม ผมคิดถึงคุณหนึ่ง บ้านคือคนไม่ใช่สถานที่ ผมอยากกอดคุณหนึ่ง เหมือนตอนที่เรากอดกันบนเกาะครับ ถ้ากูอยู่อะมึงจะทำตามสัญญาไหม ทำครับ แต่กูไม่มีชุดนะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับ คุณหนึ่งก็ใส่เสื้อแฟนสิ ศพที่อกเลยนะรอบเนี้ยไม่มีเวลาแบบว่าให้นู่นนี่นั่นเลยนะอกเลย มึงโอเคเรื่องแม่แหม่มยัง ยังไม่โอเคหรอกครับ ผมก็ยังคิดถึงแม่แหม่มอยู่ กูเข้าใจ เราสองคนต่างสูญเสียคนที่เข้าใจเราที่สุดในโลกอะของกูก็หลับอยู่ ไม่รู้จะตื่นเมื่อไหร่ ของมึงก็จากไป ไม่มีวันกลับมาอีกแต่สำหรับกูอะแม่แหม่มเขาเป็นพยานคนเดียว ที่รู้ว่าความรักเราเป็นจริงนะ ก็เพราะแม่แหม่มเหมือนกันครับ ที่ทำให้ผมกล้าบอกความรู้สึกกับคุณหนึ่งอะ กูก็เหมือนกัน แม่กูเป็นคนที่ทำให้กูกล้ารักมันไม่กลัวอะไรอีก มันแต่มีแม่เป็นพลังงานสำคัญ คุณหนึ่งครับ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันที่เกาะแล้วอะเรายังเป็นแฟนกันอยู่ไหมครับ อยู่ที่ใจมึงอะตอนนี้ใจมึงอยู่ที่เกาะมึงอยู่ตรงนี้อะ ใจผมอะ
ก็อยู่ตรงนี้ครับ ฟ้าผ่าเปรี้ยงแยกเป็นส งั้ อน ง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกครับเราก็เป็นแฟนกัน ผมให้คุณหนึ่งไปแล้วอ่ะ คุณหนึ่งอย่าทิ้งอีกนะครับ ต่อจากนี้กูจะไม่มีวันทอมอีกเลย ผ่านไปแค่1 ตอนทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิมเบ๊ะมึงว่าชีวิตเนี้ยเราจะเจอเฮียอะไรอีกวะปาง เคยคิดตั้งคำถามว่าฉันนั้นมีชีวิตเพื่อใคร เมื่อพบเธอสุดท้ายก็ได้เข้าใจ ยอมตายได้เพื่อเธอ หนึ่งชีวิตของฉันมีค่าแค่ไหน หนึ่งหัวใจที่ฉันให้เธอไป ก็คือคำตอบนั้น หนึ่งเดียวที่จะให้ไว้ หมดเลยหมดทั้งหัวใจ ใครเห็นดีกอะมึงแล้วบริการไม่ได้อยู่ข้างล่างเหรอ โอ้ย ปล่อยขึ้นมาได้ไง งงไปหมด แล้วอะไรอีกกอดกันแล้วจะไปใส่ร้ายอะไรอีกอุปสรรคที่น่ากลัวไม่ใช่ศัตรูข้างหน้า แต่ความรู้สึกในใจที่เราไม่กล้าเผชิญหนะ เอาจริงๆนะครับผมก็ไม่กลัวอะไรแล้วเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมา มันเจออะไรมาเยอะแยะมากมายจนพร้อมสู้กับทุกเรื่องแล้วอะ ตอนเนี้ยมึงก็อยู่กับกูแล้วไง มึงอยากให้กูทำอะไรอ่ะแต่มึงต้องปล่อยพ่อกูนะเว้ย 1. มึงฆ่าไอ้ธัญญาหรือ 2. มึงฆ่าไอ้หนึ่งเดียว ชีวิต โอ้ย ของฉันมีค่าแค่ไหน สไตล์เนาะหนังแก๊งสเตอร์เนาะก็เอาเขามาทำแล้วก็สร้างเงื่อนไข จับพ่อเขาไว้เป็นตัวประกัน ให้เลือกว่าจะฆ่าคุณแม่เขาหรือจะฆ่าแฟนตัวเอง เฮ้ย ปัญหาคือไอ้ตอนถ่ายรูปเนี่ยขึ้นมาได้ยังไง ขึ้นมาได้ยังไงก่อนงงมากไอ้ผู้ร้ายเนี่ยไอ้บริการข้างล่างไม่มีสักคนเฮ้ยอ่ะก็เป็นไปตามแนวทางครับพอตอนแรกคิดเหลือแล้วว่าจะไปยังไงต่อมาแนวนี้นี่เองนะครับให้แบบว่าให้มีการตัดสินใจว่าจะปกป้องใครหรือจะลุกขึ้นสู้ยังไงแล้วจะเอาชนะอาของตัวเองยังไงนะครับผมมันต้องไปลุ้นกันเนาะตอนนี้ยังเดาไม่ออกว่าจะชนะอาของตัวเองยังไงนะเพราะอาก็ดูโหอิทธิพลเหลือเกินนะฮะทำได้ทุกอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยคิดไม่ออกเลยว่าหนึ่งเดียวจะเอาอะไรไปสู้กับคุณอาตัวเองอะไรเงี้ยก็ถือว่า EP นี้เป็น EP ของการที่ทบทวนความรู้สึกแล้วกันครับมันขึ้นมาวอร์นะแปลว่าฉันเนาะคือฉันนี่แหละฉันตอนนี้รู้สึกยังไงฉันตอนนี้ move ไปได้ไหมก้าวต่อไปได้ไหมโดยที่ไม่มีเขานะครับการที่ไม่มีเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่รักเขานะครับผมใครเจ็บกว่าบอกเลิกก่อนไม่ใช่ฉันแบบว่าฉันทิ้งเข้ามาไม่ใช่ฉันไม่เจ็บแต่ฉันเจ็บมากฉันเจ็บทรมานมากๆแต่ถึงฉันต้องทิ้งเข้ามาเพราะฉันเป็นห่วงเขาฉันห่วงความปลอดภัยของเขาเห็นไหม EP หน้าได้เลือดอีกแล้วได้เลือดอีกแล้วเพราะฉะนั้นก็คือแบบฉันห่วงเรื่องนี้ไงฉันห่วงว่าเขาจะต้องตายกันอยู่ข้างๆฉันเขาต้องตายก่อนนะเขายิ่งเป็นบอดี้การ์ดฉันเขาต้องตายก่อนฉันรู้สึกฉันไม่อยากให้เขามีสเตตัสแบบนี้เพราะฉะนั้นฉันก็เลยรู้สึกว่าต้องหนีเขามาปล่อยเขาไปตั้งตัวไปอยู่กับเขาเองอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือเขาไม่ไปไหนเพราะว่าคำพูดของเขาคือเขาจะอยู่กับคนหนึ่งเดียวเพราะหนึ่งเดียวคือชีวิตของเขาพอพูดอย่างนี้บางทีก็ดูเพ้อฝันเนาะแล้วพอหนึ่งเดียวมันฟังก็จะเหมือนกับแบบ
มึงอย่าโกหกตัวเองนะจริงๆมึงไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกมึงห่วงตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ห่วงอย่าเอาตัวเองมายึดติดกับฉันเกินไปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จริงนะความรู้สึกของเวลาสมมติว่ามีใครสักคนนึงเอาความรู้สึกของเขาทั้งหมดมายึดติดกับตัวเราอะมันเหมือนเราต้องแบกความคาดหวังหรือแบกความหวังของเขาไว้เต็มไปหมดเลยอะเรารู้สึกว่าเราก็หนักเนาะเราก็แบกของหูแบกไว้แบกตัวเองไม่พอยังต้องแบกตัวของเขาอีกนะครับผมรู้สึกมันก็คือหนักมากๆเรารู้สึกว่าเราจะไม่ชอบการที่คนมีความคิดแบบนี้ที่จะแบบว่าฉันรักเธอฉันต้องอยู่กับเธอเท่านั้นเธอคือส่วนหนึ่งในชีวิตของฉันจะไปไหนจากเธอไม่ได้อะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกคือแบบมันเหมือนขาดหลักเหตุและผลไปมันมีความแบบว่าคลั่งรักเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่าพอสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องยืนกรานแหละว่าสิ่งที่เขาคิดมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามันก็บอกไม่ได้คนอื่นมองจะมองว่าเฮ้ยที่คุณพูดมาแค่คำโกหกนะแค่ต้องการยืนกรานว่าฉันอยู่ไม่ได้ถ้าขาดคุณอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะการที่มันพูดกันหลายๆครั้งแล้วด้วยสายตาในยะทางอื่นๆอย่างเงี้ยตัวของหนึ่งเดียวเขาก็เห็นอยู่ว่าปาเขาข้างรักเขาจริงๆเพราะเขารู้สึกว่าการที่แบบถึงจะให้เป็นคำพูดออกมากี่ครั้งก็ตามที่ตอนแรกดูเหมือนจะไม่เชื่อนะครับผมดูเหมือนจะแบบเฮ้ยมึงแบบอย่าเชื่อผูกติดกับกูเลยแต่สุดท้ายคือโอเคเชื่อก็ได้เชื่อแล้วว่าเธอขาดฉันไม่ได้จริงๆแล้วเราต้องเดินไปด้วยกันเราต้องเอาชำระแค้นด้วยกันเราต้องเดินต่อไปด้วยกัน2คนแล้วจะไปยังไงเดี๋ยวค่อยคิดแต่ตอนนี้ขอโรแมนติกก่อนนะฮะก็เลยมีการไปนอนซบอกกันนะครับผมเพื่อสร้างความโรแมนติกเพราะว่าไม่ได้กอดมาหลายวันนะครับผมเพราะว่าทุกวันคืนเนี่ยคือคุณหนึ่งเดียวนี่ก็คือพร่ำเพรื่อพรรณนาถึงคุณเขามากส่วนคุณเขาก็คลั่งรักไม่พอต้องมาเป็นบอดี้การ์ดข้างๆอีกมันเป็นเงาตามตัวนะครับเงินเดือนก็ไม่ได้คือรู้สึกคือแบบมันคือแบบคู่ต้องคู่กันอะความสัมพันธ์มันคู่กันอะไรเงี้ยก็ต้องแบบว่าให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันไม่งั้นคนนึงก็จะนอยคนนอยก็ทำนู่นทำนี่ไม่ได้นะครับมันต้องมาอยู่ด้วยกันก่อนทีนี้พอ EP นี้มันเลยพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนผ่านความรู้สึกคือการทบทวนตัวเองกลับไปอยู่กับตัวเองให้รู้ตัวเองเนี่ยความห่างกันทำให้เราคิดถึงกันมากขึ้นเราห่างกันแล้วเรารักเขามากหรือเปล่าแล้วก็คนพบว่าตัวเองรักเขามากเหลือเกินแต่อีกใจนึงก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรไปมันต้องชั่งน้ำหนักกันนะว่าจะเอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งหรือจะเอาเขาเป็นที่ตั้งแต่สุดท้ายเนี่ยสำหรับเรารู้สึกว่าตัวหนึ่งเดียวเขาก็จัดการอารมณ์หรือความรู้สึกของเขารวมถึงความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวปาล์มได้เป็นอย่างดีนะสำหรับเราคิดแบบนั้นนะคือเขาก็ไล่แหละแต่สุดท้ายคือเขาก็ทนไม่ได้เขาก็ต้องปล่อยให้ปาล์มเป็นแบบเนี้ยเพราะเขาเข้าใจปาล์มมากๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคก็ออกมาในเวที่รู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีเวที่ตัวละครมันมีความสุขกันได้แล้วก็ไม่ได้เจ็บช้ำจนเกินไปแต่เป็นเจ็บช้ำจากการที่ต้องตัดสินใจใน EP หน้ามากกว่าว่าจะทำเพื่อคนรักหรือว่าจะยังไงหรือทำเพื่อพ่อตัวเองอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องรอดูในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงทีนี้ EP นี้อยากจะชมมากๆเลยอยากชมน้องภูวินมากภูวินเล่นเก่งมากนะครับ EP นี้ฉากน้ำตาแหละอันคือบีบมาคือแบบโอ้โหเก่งอ่ะคือแบบมันใช้อารมณ์ซีนหรือมันใช้ความแบบอึดแบบมันเป็นทั้งความร้องไห้ที่อึดอัดร้องไห้ที่ตื้นตันร้องไห้ที่มีความสุขที่ได้เจอเขาร้องไห้ที่เสียใจร้องไห้ที่ทำอะไรไม่ได้รู้สึกคือมันมีหลายอารมณ์ของการร้องไห้มากแต่น้องเล่นออกมาแล้วค่อนข้างดีเลยแหละคือรู้ออกว่านี่เป็นความร้องไห้เพราะปลื้มร้องไห้เพราะว่าอยากจะสนุกร้องไห้เพราะว่ากำลังเครียดอยู่รู้สึกคือมันแบบแบ่งออกในสายตาของแต่ละของน้องเล่นเลยรู้สึกคือต้องชมว่าน้องภูวินเล่นเก่งมากๆนะครับดีแสดงดีขึ้นเยอะมากเลยอะไรเงี้ยส่วนน้องปอนเนี่ยก็ชอบเหมือนกันคือน้องปอนเราชอบรู้สึกว่าเวลาบทจะซึ้งอ่ะเขาสายตาเขาจะเยอะมากๆตาเขาจะเหมือนกับแบบมันเหมือนมีอะไรที่เป็นโซพาวเวอร์ฟูลอยู่ในดวงตาเขาว่าฟังฉันเถอะเชื่อฉันเถอะคือถ้าจะเตอตาเนี่ยจะเหมือนกับว่าฉันต้องหันไปมองตาเธอฉันต้องบอกว่ารอเธอจะพูดอะไรแบบนี้นะฮะเขารู้สึกคือก็ตรงนี้ก็ถือว่า2คนสอบผ่านในแง่ของการถ่ายทอดความรู้สึกนะครับส่วนเรื่องราวอีกอันนึงที่รู้สึกว่าเราชอบมากๆคือเรื่องราวของชอปเปอร์คือชอปเปอร์เนี่ยโหเป็นเราก็เหนื่อยแทนชอปเปอร์นะพ่อเป็นแบบนี้เพื่อนก็เป็นแบบนี้มันต้องแบบชั่งน้ำหนักอะว่าจะแคร์พ่อหรือจะแคร์ลูกพี่ลูกน้องตัวเองคือมันแบบคืออะไรคือสิ่งที่ควรต้องทำความถูกต้องหรือว่าความกตัญญูหรือว่าจะเป็นแบบความเป็นพ่อเป็นแม่เราต้องปกป้องคือบางทีแบบมันบอกไม่ได้เลยว่า Family Connect อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจะเอาแคร์ Family หรือว่าจะแคร์ความเป็นจริงความถูกต้องส่วนใหญ่เราก็เลือก Family แหละเพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยๆคนใน Family ก็เป็นคนสำคัญของเรามากกว่าคนอื่นถูกไหมมันก็อาจจะมีการที่รู้สึกว่าถึงให้รู้ว่าทำไม่ดีมาก็จะมีการแบบปกป้องเอาไว้อะไรแบบเนี้ยแต่ต้องถามว่าพอเป็นแบบเนี้ยมันตัวเราช็อปเปอร์เลยน่าสนใจว่าท้ายที่สุดเขาจะตัดสินใจยังไงแต่ตอนนี้มันเริ่มมีทรงแล้วแหละว่าเขาจะไม่ตามพ่อเขาแล้วเขาอาจจะมาช่วยคนอื่นๆด้วยซ้ำนะฮะและยิ่งเดี๋ยวเหมือนกับว่าตัวของเบนเองก็อาจจะถูกทำร้ายนะครับผมถูกพ่อเขาแบบเพ่งเล็งอยู่แล้วว่าอาจจะแอบได้ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเขาก็อาจจะต้องปกป้องทั้งตัวเบนเองแล้วก็ตัวของหนึ่งเดียวมากขึ้นก็คือต้องเทคแอคชั่นอยู่ฝั่งตรงข้ามพ่อแหละเพื่อจะสู้ความถูกต้อง
ซึ่งก็อาจจะเป็นปลายทางที่โอเคเพราะว่าเราก็เชื่อว่าเดี๋ยวสุดท้าย at the end น่ะคือตอนจบอะสุดท้ายตัวละครอย่างชอปเปอร์กับเบนก็อาจจะต้องได้คู่กันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีบทบางอย่างที่เสริมให้เขากลายเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาก็เป็นพระเอกได้หรือเขาก็แบบไม่ได้เป็นลูกชายของคนไม่ดีนะอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีวิธีการในการแบบที่จะปรับกันไปนะครับว่าจริงๆแล้วตัวละครอย่างชอปเปอร์เนี่ยเขาจะต้องเลือกใครกันแน่แล้วเขาต้องใช้เหตุผลแบบไหนมาตัดสินในความรู้สึกของเขาเนี่ยคือความน่าสนใจของตัวละครตัวนี้เบนก็เหมือนกันว่าเบนเนี่ยจะแบบรู้ความลับไปหมดแล้วแหละเขาจะเปิดเผยได้เมื่อไหร่เขาจะแบบรุกเปิดเผยไหมอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ายอมบอกความจริงให้ทุกคนรู้โดยที่ไม่ได้ผ่านช่องทางอื่นๆอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะทำให้เขาเป็นแบบที่โจ่งแจ้งมากอาจจะทำให้เขาถูกฆ่าได้นะครับผมโดยพ่อของชอปเปอร์ก็ต้องรอดูตัวนี้เหมือนกันว่าเส้นเรื่องตรงเนี้ยก็จะออกมาแบบแนวทางไหนก็ถือว่าเป็นเส้นเรื่องที่น่าสนใจทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าความเห็นแก่ตัวของพ่อเขาก็มากมายเหลือเกินนะจนลูกก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงความคิดหรืออะไรเขาได้เพราะว่าพ่อเขาก็ตั้งมั่นกับยึดมั่นกับสิ่งตัวเองมีแล้วก็อยากได้อยากมีคือมองแต่อนาคตโดยที่ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นยังไงดีหรือยาวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าเขาต้องการอำนาจและเงินมากเกินไปซึ่งก็บอกอย่างเงินมันไม่เข้าใครออกใครเนาะมันก็ต้องทำแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นความโลภที่เข้าครอบงำสุดท้ายก็คือยอมฆ่าคนได้เพื่อจะให้ได้สิ่งตัวเองต้องการมาและทำให้ลูกเสียใจด้วยทำให้ลูกรู้สึกว่าทำไมพ่อคนที่เรารักเป็นแบบเนี้ยก็รอดูแล้วกันครับว่าเรื่องราวมันจะไปพีคตรงไหนนะครับผมเพราะว่า EP 10แล้วเนาะเหลืออีกแค่2 EP เท่านั้นมันก็ต้องบอกว่ามันต้องรังเข้มข้นแล้วแหละชอบความเฟี้ยวของการที่คุณหนึ่งเดียวเข้ามาโรงเรียนแล้วมีบริการ2 คนติดตามแล้วใส่แจ็คเก็ตดำผมรู้สึกแบบปรับโหมดมากส่วนภูมิเนี่ยก็มาขอโทษเนาะเพราะตัวเองโดนหนักไงเพราะตัวเองถือว่าเป็นแบบผู้สู่ร่วมคิดเป็นใส่ร้ายอยู่หน้าจอทีวีเลยด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกผิดเนาะรู้สึกแย่เพราะว่าบ้านตัวเองโดนหนักเหลือเกินก็เลยมาขอโทษเนาะมันก็เป็นเรื่องของผลของการถูกบูลลี่เขาเนาะแล้วสุดท้ายผลของการบูลลี่ก็สะท้อนกลับมาหาตัวเองก็เป็นการพูดธีมคำสวยๆที่คุณหนึ่งพูดไปนะครับเกี่ยวกับการบูลลี่ว่าแบบจะให้รู้ซะบ้างว่าต้องโดนบูลลี่ก่อนถึงจะเข้าใจว่าคนอื่นโดนบูลลี่เป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมีการเอาคำพูดพวกนี้ขึ้นมาส่วนคำพูดเด็ดๆของคุณของคุณหนึ่งเดียวอีกอันนึงที่ชอบก็คือตอนที่คุยกับชอปเปอร์นะครับว่าแบบก็เหมือนกับมันอยู่บ้านเดียวกันเนาะมันก็เหมือนสมรู้ร่วมคิดเธอปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเธอไม่ได้คิดอะไรเงี้ยเธอรู้ความจริงอยู่แล้วรู้ความจริงอยู่แล้วเธอเห็นแต่เธอปิดตาที่จะไม่เห็นแล้วเธอปล่อยให้ความผิดนั้นมันเกิดขึ้นมันก็เหมือนกับคนก็เป็นคนผิดที่สมรู้ร่วมคิดอยู่ดีก็มีการด่าประเทศไกลๆนะตัวนี้มีความคล้ายการเมืองนิดนึงเนาะอารมณ์แบบว่าให้เธอตัดสินใจวันที่เธอตัดสินใจเธอไม่ตัดสินใจนะฮะให้เธอเรียกร้องสิทธิตัวเองเธอไม่เรียกร้องนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยเธอปล่อยให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเป็นไปโดยที่ยอมปิดตาข้างนึงสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันเป็นความมันก็กลายมันก็ทุกทางมันก็จะออกมาผลลัพธ์ออกมาจะแย่นะครับผมกว่าที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยก็รอดูงานหน้าครับว่าจะเป็นยังไงต่อแล้วก็อีกอันนึงที่ชอบมากๆเลยเด็ดมากๆคือเบนนะครับผมตอนที่เบนมาพูดกับตัวหนึ่งเดียวแล้วเขารู้สึกแบบมาขอโทษนู่นนี่เนาะแต่หนึ่งเดียวก็ซัดกลับไปบอกว่าเพราะเธอทำให้ฉันไม่กล้าจะแบบไม่กล้าจะเจอใครหรือไม่กล้าจะเชื่อใจใครอีกเลยบางทีเนาะคนนึงเนาะมันก็ฝากรอยร้าวไว้กับคนนึงได้แบบไปตลอดกาลเหมือนกันอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่รู้เลยอาจจะมาแค่คำพูดเราอาจจะแค่มาจากความที่เราแค่ตอนนั้นรู้สึกว่าอยากจะหนีความเป็นตัวเองไม่ยอมรับความเป็นตัวเองแล้วทำร้ายคนข้างๆเราโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยคำพูดอะไรบางอย่างบางทีความรู้สึกคือแบบเนาะความสัมพันธ์ของเขากับเบนคงไปต่อกันไม่ได้หรอกแต่ความรู้สึกคือบางครั้งมันทำให้เราต้องเย็นลงมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเข้าใจตัวเองมากขึ้นก่อนที่เราจะไปสานสัมพันธ์อะไรกับใครเราต้องมั่นใจความเป็นตัวเองก่อนแต่ไม่ใช่อันนี้คือแบบเบนนี่คือไม่มั่นใจด้วยไม่เป็นไรนะครับผมยังแบบว่าทำร้ายเขาอีกโดยไม่รู้ตัวแล้วดูมันกลายเป็นความทรงจำฝังลึกลงไปในจิตใจของคนในขนาดนี้มันน่ากลัวมากๆนะในเรื่องของการที่คำพูดของคนหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ต่อย้ำกับเรื่องของภูมิและที่เรื่องของการบูลลี่นะฮะคำบูลลี่บางอย่างอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้คนเราจำมันไปตลอดชีวิตนะฮะมันทำให้เขาเป็นกับดักชีวิตตัวเองไปอีกนานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีทางออกให้กับตัวละครเหล่านี้ในทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอนนะครับผมแล้วมันจะน่าสนใจมากๆคิดว่าคนเขียนบทคงไม่ทอดทิ้งความรู้สึกของตัวละครเหล่านี้อะไรเงี้ยก็รอดูแล้วกันครับกับเรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวครับ EP หน้านะ EP ที่11นะครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะเข้มข้นขึ้นไปแบบไหนแล้วมันจะเป็นยังไงส่วน EP นี้ก็เห็นความข้างรักของคุณหนึ่งเดียวนะข้างรักมากพัมเพอพรรณนาถามหานะครับผมได้กลิ่นเขาหอมเขาดมกลิ่นเขาโอ้สารพัดมากก็ถือว่าสุดท้ายความข้างรักนั้นก็อดรนทนไม่ไหวนะครับเขาก็มาหาตรงหน้าแล้วก็ต้องคว้าเขาไว้เหมือนเดิมนะฮะแต่ความรักของเขาเห็นไหมมันจะทำให้เกิดเรื่องสุดท้ายดูดิไม่ทันพูดทันไรแค่กอดกันก็เป็นเรื่องแล้วเนี่ยเฮ้ย
บางทีเนาะคนสองคนมันก็ถูกลิขิตชะตาขึ้นมาให้ต้องแบบว่ามาจองเวรจองกรรมกันหรือว่ามาเป็นคู่บุญกันแหละแต่เป็นคู่บุญที่ยังไม่ใช่เป็นบุญตอนนี้เป็นทุกข์ก่อนแล้วค่อยบุญทีหลังอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบดวงชะตามันผลักอะไรคนอื่นเข้ามายิ่งดูก็ยิ่งเหนื่อยนะครับยิ่งดูก็ยิ่งร้องเฮ้ยไว้ดูสัปดาห์หน้ากันต่อแล้วกันครับผมกับ EP ที่ 11 นะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมกับ Never Let Me Go ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมกับเรื่องราวที่เข้มข้นขึ้นวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย